เป็นวันที่2นะครับเมื่อกี้ลองลากทีนึงยังไม่เปิดกล้องตามแล้วต้นเดี๋ยวรอดูนี่ผมจะใช้ปั๊มเราลองดูตัวนี้ก่อนน้ำยังไม่ตื้นมากน้ำยังลงไม่สุดครับเมื่อวานดูตอนลงนี่พกสลิงมามันหนักมากอะถอยไม่ไปขาดเสาครับเฮ้ยตัวนี้งั้นไม่ขึ้นเลยสุดเลยทำไมครับทำไมจำเลยตัว
นู่นหัวเรือกระโดดขึ้นเรือเองเลยครับไม่ได้ยกเลยกับจะมีซิปเปอร์กระโดดขึ้นเรือเองลองเทสไม้สองไม้นะเพราะว่าถ้าไม่ดีผมก็เปลี่ยนไม้แล้วจะเสียบช่องโดยหนึ่งครับนี่ครับจากตัวที่สองของวันนี้ครับน่าจะประมาณ2 โลกว่าๆนะครับตัวนี้น่าพอกับตัวแรกนะครับกินเหยียดแก๊สนะครับนี่ผมใส่สลิงไว้ด้วยถ้าไม่ใส่สลิงนี่เรียบร้อยเลยขาดอีกอันนี้กัดไป4 ทีนะครับตัวแรกขาดตัวที่2ได้ตัวที่3หลุดนะครับนี่ตัวที่4นะนี่ตัวที่4ที่ได้นะครับนับเป็นตัวที่2นะตัวที่4กัดมาตัวนี้ยังมีตามไม่อีกแต่กัดไม่โดนอีกก็มีนะครับนี่เพิ่งย้ายหมายตีที่2 ไม้โดนเลยโอเคเดี๋ยวทีต่อนะครับเจอฝูงนะเดี๋ยวล่ามไว้ก่อนเพราะยังไม่ตายมันอันตรายมันดิ้นตัวที่2แล้วครับนี่ตัวแรกนี่ก็เป็นตัวที่2นี่ครับเป็นวันที่2นะครับที่ผมออกมานะครับเห็นว่ามันมีฝูงปลาสากเข้าเยอะก็เลยออกมาครับฝากไว้นะครับคือมันไม่ได้มีตลอดนะอย่าเชื่อผมมากก็คือไม่ใช่น้ำมาแล้วบอกไม่มีแล้วก็ว่าผมว่าโม้นะครับจริงๆแล้วคือมันเข้าฝูงเป็นบางจังหวะนะครับอย่างเมื่อวานเข้าเยอะวันนี้เข้าน้อยผมหากันตั้งนานนั้นสักหลายชั่วโมงกว่าจะเจอนะครับก็นะฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวตีต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกแป๊บนึงชั่วโมงเดี๋ยวกลับแล้วไปทำหน้าที่ต่อโอเคครับผมปลากระจายแล้วต้องปลูกเชือก
หลุดเยอะโอ้โหเลยวะหลุดอีกแล้วขึ้นพอมีพวกพอมาขัดเลยเฮ้ยหล่นเนี่ยอะไรวะโอ้โหไม่ได้แล้วใส่จะหลุดแล้วเนี่ยติดนิดเดียวเองหลุดแล้วเนี่ยนี่เลยบ้านแล้วต่อแล้วบ้านแล้วเฮ้ยเนี่ยลอยเลยลงไปเนี่ยหลุดแบบง่ายๆโอ้ยโอ้ยได้ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ครับวันนี้กลับละ